เป็นตัวเชฟผาบนะครับตัวที่สองก็คือฮอร์แมนตัวที่สามก็มากิต้าครับตัวสี่เฟสทูครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับเราเช็คภาพก่อนเป็นเสียงของตัวเช็คภาพนะครับเราดูของฮอร์แมนครับต่อไปมากิต้าครับที่สี่ครับตัวสุดท้ายเฟสทูครับวันนี้เรามาดูค่าตัวของแต่ละยี่ห้อนะครับเราไล่จากเชฟผากเลยเชฟผากนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะครับฮอร์แมนก็จะอยู่ประมาณ 10,000 นะครับ 15,000 11,000 นะครับประมาณนี้นะครับส่วนมากิต้านี่จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ครับแล้วเฟสโทก็จะอยู่ที่ประมาณ 22,000 นะครับอันนี้ก็คือที่ราคาก็คือว่าตัวเครื่องกับตัวรางนะครับถ้าอุปกรณ์เสริมก็จะเป็นจะมีราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ตัวที่3ตัวนี้นะครับเฟสโทมากิต้าฮอร์แมนจะมีซอฟต์สตาร์ทนะครับซอฟต์สตาร์ทคือหมายถึงว่าเรากดแล้วเครื่องจะค่อยๆทำงานนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆจับช้าไปหาความเร็วนะครับอันนี้จะยกเว้นเชฟผ่านนี่จะไม่มีตัวซอฟต์สตาร์ทครับคือกดแล้วเครื่องทำงานเลยลอกขึ้นเลยข้อดีก็เสียจะแตกต่างกันมานะครับเดี๋ยวเราบอกตัวที่เป็นตัวล็อกนะครับอันนี้จะเป็นตัวล็อกแบบว่าหมุนก่อนล็อกระยะของตัวที่เราจะกดใบให้ตำแหน่งใบเนี่ยกินความลึกเข้าไปนะครับตอนนี้จะปรับอันนี้จะเป็นปรับลักษณะรูดขึ้นลงนี้นะครับเพราะนั้นจะมีตัวฟันปลาอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ก็จะคล้ายกันเพราะนั้นตำแหน่งการล็อกเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดในการที่จะเป็นลูกเป็นตัวบิดหมุนนะครับมากิต้าก็จะเป็นมากิต้านี่จะไม่มีฟันข้างในนะครับเพราะว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ง่ายแต่ถ้าเป็นเฟสทูนี่จะมีพิเศษกับเขาเพื่อนนะครับเฟสทูจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าปรับละเอียดนอกจากว่าตัวนี้ก็คือลักษณะกดพอกดลงไปนะครับเราดันมาสมมติว่าเราตัวล็อกเนี่ยเราต้องการให้ละเอียดวันนี้อันนี้จะเป็นข้อดีของเฟสทูนะครับเราก็จะปรับตัวเนี้ยให้ว่าเป็นตัวเบรกมานะครับให้ระยะเราจะได้ละเอียดมากขึ้นนะครับมันไม่ถึงขนาดว่าหล่นลงไปทีเดียวซึ่งตัวอื่นจะไม่มีนะครับนี่ถือว่าเป็นข้อดีของเฟสทูในการเอียง 4-5 องศาครับเดี๋ยวจะมีตัวนี้จะมีออปชั่นนะครับหมุนเอียง 4-5 องศาแต่พอดีไม่ได้หยิบออปชั่นมานะครับเพราะว่าอาจจะมอง2ข้างแล้วก็เอียงตัวเลื่อยได้นะครับก็จะมีตัวล็อกรางให้นะครับของเชฟผาบคือล็อกรางแล้วก็จะเอียง 4-5ส่วนตัวนี้ก็ลองเอียง 4-5 ของฮอร์แมนนะครับเดี๋ยวจะมีตัวที่เสียบจะมีตัวที่เสียบเข้าไปในรางนะครับแล้วมันจะล็อกเราลองดันดูเมื่อกี้ตัวนี้ครับลองกดขึ้นมาแล้วหมุนยกขึ้นมาแล้วหมุนนะครับก็จะล็อกรางไว้นะครับเพราะตัวรางนี้จะมีร่องจะเลื่อนไป 4-5ของมากิต้านะครับหักไว้ก่อน 4-5ตัวมากิต้าจะเป็นตัวสลักล็อกเข้าไปในรางครับก็คือดันนี้เข้ามาอันนี้ก็สะดวกขึ้นอีกของเฟสทูนะครับเฟสทูเนื่องจากว่ารางตรงนี้จะตันนะครับจะไม่มีร่อง
พอไม่มีร่องเนี่ยมันจะเสียบเข้าไม่ได้สังเกตดูนะครับถ้าเป็นร้านย่ห้ออื่นนะครับตรงนี้จะมีร่องเข้าไปเพราะฉะนั้นเฟสทูนี่เวลาจะล็อกไม่ได้นะครับจะต้องพอยัง45ได้เหมือนกันปรับเอียงแล้วจะต้องจับตัวเลื่อยไปด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อแตกต่างนะเพราะว่ามันจะไม่มีเพราะรางฝั่งนี้จะตันนะครับเลยไม่สามารถที่เดือยเนี่ยจะเข้าไปล็อกได้แต่ไม่น่าใจว่าน่าจะมีตัวที่แบบว่าแบบเช็ดผ่าแล้วครับเขาจะมีตัวอยู่ด้านนอกมาเป็นออปชั่นเสริมนะครับมาล็อกตัวเครื่องได้น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าของเช็ดผ่าเนี่ยรางตรงนี้ก็ตันเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกับรางคล้ายๆของเฟสทูแต่ว่าเขาจะมีตัวเสริมนะครับตัวออปชั่นเสริมล็อกเข้ามาเฟสทูก็น่าจะมีเหมือนกันเป็นลักษณะว่าเสริมล็อกเข้ามาค่อมเครื่องตรงนี้ไม่ให้เครื่องกระดกนะครับแล้วก็เปิดลากเข้ามาอันนี้ความเฉียบคมก็ถ้าข้องจริงก็เฟสทูก็จะเหนือกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าความเฉียบคมของการตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นใบแล้วก็เสียงเครื่องแล้วก็การที่เครื่องเดินนะครับความนิ่งนะครับอันนี้ก็เฟสทูก็สมกับราคานะครับแล้วก็ตกแล้ว20,000 กว่านะถ้าจะมีรางก็จะมีอุปกรณ์การต่อนะครับตัวนี้จะต่อได้ของมากิต้าใช้กับรางมากิต้าก็ได้นะครับนี่จะเป็นลักษณะเสริมต่อรางเข้าไปนะครับหรือเราใช้กับรางมากิต้าก็ได้ต่อใส่ได้เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งรางของตัวนี้ครับลักษณะเดียวกันอันนี้จะเป็นรางของเฟสทูนะครับเอามาใส่กับของคอมแมนได้แต่ว่าจะใช้กับของเชฟผังไม่ได้นะครับเชฟผังนี่จะต้องเป็นตัวของมันโดยเฉพาะนะครับแต่ของ3ยี่ห้อนี้นะครับจะสามารถใช้รางต่อกันได้ในกรณีที่เราต้องการต่อสายไม้ยาวๆครับเราก็จะใช้รางตัวนี้สอดเข้าไปได้นี่เอาคร่าวๆให้ดูครับสอดไปแล้วไขน็อตเหมือนกันครับอันนี้คร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวพอสอดไปมันก็จะเชื่อมต่อกันเป็นรางเดียวครับเพราะฉะนั้นรางตัวต่อเนี่ยตัวจอยเนี่ยครับอันนึงประมาณ700นะครับก็คูณก็1,400สามารถใช้กับยี่ห้อของมอนิต้าได้ใช้กับของยี่ห้อของคอแมนได้นะครับเราเปิดเครื่องฟังพร้อมๆเวลาก่อนจากเรา2 เครื่องเลยเหมือนขับมอเตอร์ไซค์อ่ะเรื่องหนึ่งที่การตัวนี้นะครับตัวนี้จะแตกต่างกับของมากิต้านี่จะแตกต่างกับของยี่ห้ออื่นนะครับตัวนี้เป็นลักษณะตัวล็อกใบนะครับคือว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนใบนะครับเราก็ปรับตัวนี้ลงไปนะครับแล้วตัวนี้จะมีตัวล็อกก้านไว้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนใบนะครับเราจะไขประแจออกนี้แล้วเปลี่ยนใบได้เลยแต่ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับพอเวลาเปลี่ยนใบเนี่ยเราต้องคอยจับไว้นะครับต้องจับประคองไว้นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันไม่มีแล้วตัวนี้จะเป็นตัวสามารถล็อกได้เฟสทูมีไหมเดี๋ยวดูของเฟสทูเลยก็ดูการที่จะเปลี่ยนใบนะครับจะมีตัวล็อกเหมือนกันแล้วก็ขึ้นนี่ก่อนปุ๊บก็นี่ผมเลยตรงนี้ก็คือลักษณะกดลงไปแล้วตรงนี้ล็อกเดี๋ยวตรงนี้ลงจะล็อกโดยอัตโนมัตินี่ก็เป็นตัวล็อกเหมือนกันของเฟสทูตรงนี้เนี่ยจุดเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนไฟได้คนเดียวไงล่ะโดยที่ว่าไม่ต้องมาจับตัวเครื่องเลื่อยนะครับเรากดก็คือต้องจะมีตรงฝานะครับฝาประกบนะครับอันนี้จะเป็นจุดเด่นของแต่ละเครื่องนะครับของแต่ละตัวของแมนมีไหมไม่แน่ใจไม่แน่ใจเพราะถ้ามีจะเป็นตัวเดือยล็อกเข้าไปนะครับของแมนจะไม่มีแต่ของแมนจะมีพิเศษตรงนี้ก็คือตั้งระยะให้มีวิธีตั้งระยะให้3 ระยะโดยเป็นระยะที่อัตโนมัตินะครับการคิดระยะของใบเลือดที่กินเข้าไป
เดี๋ยวนะครับก็ลองตามซื้อกันตามงบตามสภาพมีเงินมากก็ซื้อของดีของแพงหน่อยมีเงินน้อยก็เอาของธรรมดาไปโอเคครับ เฮ้ยมึงตัวด่าถึงนะ